สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 20 เมษายนนะครับ 2020 ก็ตามที่ได้นัดกันไว้หรือได้คุยกันไว้นะครับว่าวันนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับของเพจ Facebook ร้านทำดีโชคไม่จนนะครับก็ไม่รู้ว่านี่เป็นครั้งแรกไม่รู้ว่ามีใครเข้ามาหรือยังนะครับหรือว่ามีใครเห็นหรือยังนะครับก็ถ้าเกิดมีใครเข้ามาก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาเซฮัลโหลทักทายกันได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะครับหรือว่าทักทายเซฮัลโหลกันได้นะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ถือว่าใหม่นะครับครั้งแรกจริงๆนะครับก็อีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะค่อยๆเริ่มคุยทีเดียวเลยก็แล้วกันนะครับก็เมื่อกี้เปิดซาวไปก่อนแล้วก็เอารูปโลโก้มาวางไว้นะครับเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้มานั่งตรงนี้นะครับก็นะครับก็อีกสักพักหนึ่งดีกว่าเนอะนี่มัน10 โมงแล้วนะครับก็10 โมงแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับถ้าเกิดไม่รู้ว่าใครเข้ามานะครับเข้ามาที่นี่เยี่ยมชมนะครับที่เพจ Facebook ร้านทำดีชมไม่จนก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้หรือว่าสวัสดีทักทายกันนะครับกดเลิฟกดไลค์กดอะไรได้นะครับผมนะครับนี่ถือว่าครั้งแรกจริงๆนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างถ้าวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยขอโทษด้วยนะครับณที่นี้นะครับก็ทำเองทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิชเชียลหรือเจ้าของร้านหรือว่าการพูดคุยแบบนี้ทุกอย่างทำเองหมดเลยนะครับตั้งกล้องวางเองทุกอย่างเลยเองเป็นฝ่ายทั้งแอดมินทั้งเทคนิคอลทั้งสารพัดนะครับโอเคเอางี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีใครที่เข้ามาก็สามารถที่จะทักทายคุยกันได้นะครับกดเลิฟกดไลค์กดอะไรกันได้หมดนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดีกว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับถ้าเกิดว่าใครเข้ามานะครับเข้ามาแล้วฟังไม่ทันต้นไลฟ์นะครับฟังไม่ทันต้นไลฟ์นะก็สามารถที่จะไปดูย้อนหลังในต้นไลฟ์ได้นะครับก็เดี๋ยวผมก็เริ่มเลยก็แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเสียงเบาไปไหมเสียงเบาไปไหมถ้าเกิดยังไงผมอันนี้ผมพูดพยายามที่จะดังกว่านี้นะครับก็โอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาของทุกคนก็มีค่านะครับหรือว่าจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่เป็นสาระสำคัญแล้วก็เป็นแก่นสารนะครับก็ใครย้ำอีกครั้งนึงนะครับว่าใครเข้ามาไม่ทันนะครับก็สามารถที่จะไปดูต้นไลฟ์ย้อนหลังได้นะครับก็ผมเกริ่นก่อนนะครับว่าเกริ่นก่อนนะว่าผมเป็นคนหนึ่งผมพูดเสมอแล้วผมพูดเสมอแล้วว่าตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำช่อง YouTube ผมก็พูดมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมเป็นคนไม่เก่งนะครับผมเป็นคนไม่เก่งเป็นคนไม่ฉลาดเป็นคนไม่พิเศษหรือไม่วิเศษพิโสอะไรเป็นเพียงคนธรรมดาตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ถ้ามีรู้ว่าอะไรหรือว่าอยากจะแบ่งปันอะไรจะให้เท่าที่ผมรู้ให้เท่าที่ผมได้นะครับก็ไม่ได้เก็บอะไรนะครับและไลน์นี้ก็ถือว่าเป็นไลน์ครั้งแรกที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับก็ทักทายแล้วก็สวัสดีนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เข้ามาในเพจ Facebook เพจนี้นะครับซึ่งเป็นเพจร้านนะครับก็จากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอประกาศโปรโมทไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าสัปดาห์นี้จะมีการไลฟ์ครั้งแรกนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของมันจะมีอยู่4คำถามนะครับ 4 question นะครับ 4 question ก็คือ4คำถามซึ่งคำถามแรกเนี่ยอย่างทุกคนเข้ามาในเพจเนี้ยนะครับเพจ Facebook ร้านทำดีช่วยไม่จนนะครับผ
ผมก็จะเชื่อมโยงนะครับเชื่อมโยงไปถึงช่อง YouTube โชคไม่จนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube โชคไม่จนหรือเพจ Facebook ร้านทำดีโชคไม่จนที่เข้ามาอยู่ในขณะนี้นะครับเพจนี้ถ้าคนดูจะเข้ามาเขาจะได้อะไรนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube โชคไม่จนเพจ Facebook ร้านทำดีโชคไม่จนหลักๆจะมีอยู่2พาร์ทใหญ่ๆเลยหลักๆจะมีอยู่2พาร์ทใหญ่ๆเลยพาร์ทที่1แน่นอนเป็นเรื่องของการค้าการขายการแนะนำสินค้าจากซัพพลายเออร์หรือจากช่องทางจัดจำหน่ายรายใหญ่ๆนะครับที่ทางร้านทำดีโชคไม่จนได้ดีลพาร์ทเนอร์ไว้นะครับก็จะเป็นการค้าขายการแนะนำสินค้าอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านช่องทาง YouTube โชคไม่จนผ่านเพจ Facebook ร้านทำดีโชคไม่จนนะครับนี่คือพาร์ทแรกนะครับส่วนพาร์ทที่2เนี่ยพาร์ทที่2จะเป็นในส่วนของการให้การแบ่งปันหรือในสิ่งที่เป็นเรื่องของความดีความดีงามอะไรที่เป็นสาระหรือข้อคิดหลักคิดหลักธรรมนะครับรวมไปถึงหลักในการดำเนินชีวิตพัฒนาชีวิตไม่ว่าจะเป็นพัฒนาร่างกายหรือพัฒนาจิตใจนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อคิดหรือความประสบการณ์อันน้อยนิดของผมนะครับที่ผมอาจจะพอรู้พออะไรที่จะมาแบ่งปันให้ได้ผมก็จะมาแบ่งปันแล้วก็จะลงเครดิตไว้ว่านี่คือมาจากผมหรือผมอาจจะเอามาจากบุคคลอื่นเช่นสมมุติว่าผมไปเจอในเพจ Facebook ไหนที่มันดีอย่างเงี้ยหรือว่าช่อง YouTube ไหนที่มันดีหรืออะไรก็แล้วแต่จากซอสที่มาอะไรที่มันดีผมก็จะมาแบ่งปันผ่านเพจนี้แล้วผมก็จะทิ้งท้ายเครดิตไปว่าเป็นเครดิตจากไหนจากซอสที่มาจากที่ใดนะครับเครดิตของใครอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะงั้นสรุปง่ายๆคือว่าพาร์ทแรกคือพาร์ทส่วนของการค้าขายและส่วนของพาร์ทที่2คือส่วนของแบ่งปันเพื่อทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็จะได้หรือได้วิธีการต่างๆที่จะเอาไปพัฒนาไปปรับปรุงประยุกต์ใช้นะครับเพื่อพัฒนาทั้งร่างกายหรือทั้งด้านจิตใจนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่วงประจนนะครับหรือว่าเพจที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเพจนี้นะครับนี่คือ2พาร์ทนะครับว่านี่คือคำถามว่าทำไมคนที่เข้ามาดูเพจ Facebook ร้านทำดีช่วงประจนช่อง YouTube ช่วงประจนเขาจะได้อะไรกลับไปเขาจะได้สิ่งที่เป็นความดีงามแล้วก็เอาไปหลักคิดในการพัฒนาในการปรับปรุงพัฒนาชีวิตได้นะครับนี่คือคำถามแรกนะครับและในคำถามที่2ในส่วนของ 4 question นะครับ 4 question ในคำถามที่2เนี่ยสงสัยไหมครับว่าทำไมโชคหรือโชคไม่จนเนี่ยมาไลฟ์วันนี้แล้วเป็นไลฟ์แรกด้วยเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยทำไมถึงเป็นไลฟ์แรกในชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกกันเลยนะอันนี้โดยส่วนตัวเลยนะคือตั้งแต่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยทำ Facebook หรือ Facebook Live ขึ้นมาเนี่ยไม่เคยมีความคิดอยู่ในหัวผมเลยว่าผมอยากจะไลฟ์ผมอยากที่จะเข้ามาแบบถ่ายทอดสดๆออนแอร์สดๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เคยมีความคิดแบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำแบบนี้ไปทำไมนะครับเพราะว่ามันก็โดยส่วนตัวคือผมก็ไม่ค่อยได้แบบถนัดหรือไม่ค่อยชอบอะไรประมาณแบบนี้ด้วยนะครับเพิ่งจะมารู้สึกจะ2-3 เดือนหลังนี่แหละนะครับ2-3 เดือนหลังก็ประมาณนี้แหละไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี่แหละก็คือมันรู้สึกว่ามันมีความคิดในหัวเรื่องอยากลองไลฟ์ดูอยากลองมีประสบการณ์อะไรแบบใหม่ๆดูนะครับแล้วประกอบกับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของวิกฤตของสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะครับที่ทำให้เราต้องหาโอกาสหรือหาอะไรแหล่งอะไรใหม่ๆที่สามารถที่จะทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่เราสามารถที่ต้องใช้สื่ออย่างแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเงี้ยโดยเฉพาะ Facebook หรือว่าการไลฟ์อย่างเงี้ยผมก็เลยลองดูก็คิดว่าแต่ผมจะพยายามตระหนักอยู่เสมอครับว่าทุกครั้งที่เราแบ่งปันอะไรออกไปจะทำคลิปถ่ายทำ YouTube ก็ดีหรือว่าจะลองไลฟ์แบบนี้ครั้งแรกก็ดีก็เลยจะตระหนักอยู่เสมอว่าจะต้องอยู่ในบนเส้นทางของความถูกต้องนะความชอบธรรมความถูกต้องและเหมาะสมอยู่ในเส้นทางของความดีงามอะไรที่เป็นเรื่องดีๆผมจะ
เอามาแบ่งปันและแบ่งผ่านเข้าไปนะครับ ส่งให้ต่อไปนะครับ ก็เลยลองดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเหตุผลว่าทำไมผมถึงเข้ามาไลฟ์นะครับนี่คือไลฟ์ครั้งแรกนี่ผมก็ตอนแรกผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะผมก็ไม่เคยผมก็เคยแต่ทำคลิป YouTube นะครับแบ่งปันผ่านทางช่อง YouTube ไม่เคยแบบว่าลองไลฟ์แบบสดๆแบบนี้ผมก็รู้สึกประหม่าตื่นเต้นเหมือนกันแต่ก็รู้สึกไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับบางคนอาจจะดูอยู่ขณะนี้หรืออาจจะมาดูที่หลังนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับบางทีอาจจะพูดติดขัดพูดไปวกไปวนมานะครับก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับขออภัยนะครับขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับก็นะครับก็4 question นะครับ2คำถามหมดไปแล้วนะครับก็คือคำถามแรกก็คือเพจเนี้ยให้อะไรนะครับแล้วก็เหตุผลที่อะไรครับส่วนคำถามสุดท้ายนะครับ2คำถามสุดท้ายก็คือร้านทำดีคืออะไร TSG เป็นไหนคืออะไรนะครับผมขอเอาคำถามสุดท้ายเนี่ยพูดรวบเป็นคำถามเดียวกันเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับคำว่า TSG Wellness นะครับ T ตัวแรกนะ T ตัวแรกนะครับมาจากคำว่าภาษาอังกฤษนะ TRUST ที่แปลว่า trust ที่แปลว่าไว้ใจเชื่อใจวางใจนะครับส่วน S กับ T ตัวหลังเนี่ยมันมาจากชื่อและนามสกุลเกิดนะครับชื่อและนามสกุลเกิดของผมนะส่วนคำว่า wellness แปลว่าสุขภาพดีเพราะฉะนั้น trust ชื่อนามสกุลแล้วก็ wellness นะครับ TST wellness เมื่อนึกถึงสุขภาพที่ดีเนี่ยก็ขอให้วางใจไว้ใจเชื่อใจผมนะนะครับนี่คือชื่อที่มานะครับรวมไปถึงอัตลักษณ์โลโก้นะครับแล้วก็ชื่อการวางตำแหน่งของแบรนด์หรืออะไรเงี้ยจุดเริ่มต้นเนี่ยครับโอเครู้สึกว่าเมื่อกี้เหมือนสัญญาณมาโอเคมาละเดี๋ยวนะโอเคโอเคครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันสัญญาณมันจะขาดเปล่าหรือว่ายังไงโอเคต่อนะครับผมก็ถึงไหนแล้วเนี่ยลืมเลยนะครับก็ TSC Venet ก็คือมาจากชื่อของผมใช่ไหมครับคือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากปี57นะครับที่ผมเริ่มตั้งขึ้นมานะครับคือชื่อเนี้ยนะครับเป็นมาจากใจหรือมาจากเจตนารมณ์ของผมเลยนะครับเพราะว่าชื่อเนี้ยมันผสมกันกับเนื้อเดียวกับผมด้วยก็คือมันมาจากปณิธานจะเรียกว่าปณิธานหรือว่า passion หรือว่าจะเป็นเจตนารมณ์อุดมการณ์นะครับคือประมาณ4-5เรื่องนะครับก็คือ1ก็คือว่าคือจะแบ่งไปสองข้อก็คือข้อแรกก็คือช่วยเหลือตัวเองก็คือซัพพอร์ตตัวเองได้นะครับก็คือเราต้องการมีอาชีพเพื่อมีงานสร้างรายได้โอกาสมีอาชีพโอกาสในการสร้างรายได้นะครับและเพื่อมีอาชีพก็จะนำสุขภาพนั้นนะเราก็สามารถที่จะมีกว่าในการสร้างสุขภาพที่ดีได้ด้วยมีอาชีพในการสร้างรายได้แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีจากอาชีพที่เราทำนะครับช่วยเหลือตัวเองได้และส่วนที่2ก็คือสามารถที่จะอาชีพที่ทำเนี่ยสามารถที่จะส่งต่อให้กับคนอื่นให้เขาได้มีชีวิตที่ดีต่อได้ขยายโอกาสทางอาชีพให้เขาได้มีโอกาสได้มีอาชีพต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นปณิธานผมก็คือว่า TST Business เนี่ยเป็นช่องทางจัดจำหน่ายนะครับเป็นช่องทางจัดจำหน่ายอยู่ในรูปแบบของอิสระนะครับซึ่งไม่ได้มีสินค้าไม่ได้มีสต็อกสินค้าไม่ได้มีอะไรเป็นเหมือนกับตัวกลางแล้วดีลกับบริษัทที่ซัพพลายเออร์หรือเป็นพาร์ทเนอร์ต่างๆแล้วก็จะนำสินค้าจากตรงนั้นมากระจายไปสู่ผู้บริโภคอาจจะรับสมัครสมาชิกรวมไปถึงรับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะครับเป็นเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายนะครับแต่อยู่ในอุดมการณ์ปณิธานแบบเดียวกันว่าเราต้องการมีอาชีพและนำสุขภาพที่ดีมีรายได้เพื่อเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้เมื่อเราเลี้ยงตัวเองดูแลตัวเองได้ซัพพอร์ตตัวเองได้
เราก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ซัพพอร์ตคนอื่นได้นะครับนี่คือเจตนารมณ์ของที่เน็ตคือจะหลักๆคือเน้นสุขภาพที่ดีอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีจึงเป็นที่มาของสโลแกนที่ว่า TST Wellness ปรารถนาอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีมีความสุขแล้วก็ทำดีครับส่วนร้านทำดีช่วงไม่จนเนี่ยร้านทำดีช่วงไม่จนเนี่ยคือตอนแรกผมก็จะคิดจะเอาชื่อร้านอะไรดีที่เป็นชื่อภาษาไทยใช่ไหมครับผมก็เลยโอเคเมื่อตอนประมาณปี60นะครับมีนา60ผมก็เลยเริ่มทำออกมาเริ่มออกแบบโลโก้รูปแบบรูปอะไรต่างๆนะครับทำดีและคำว่าร้านทำดีนะทำดีในที่นี้มันจะมีเป็น2นัยยะด้วยกันนะครับอย่างนัยยะแรกของร้านทำดีเนี่ยทำดีคือถ้าเราเป็นช่องทางจัดจำหน่าย TSG Business ใช่ไหมครับแล้วเราจะดีลกับบริษัทไหนที่จะนำสินค้าเนี่ยไปสู่ผู้บริโภคก็ได้นะเราต้องเลือกบริษัทที่ดีบริษัทดีสินค้าต้องดีมีคุณภาพคำนึงถึงประสิทธิภาพของสินค้ามีความปลอดภัยจากผู้บริโภคมีความคุ้มค่าประหยัดนะครับแล้วก็ได้รับความประกันความพึงพอใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าต้องดีนี่คือความหมายของคำว่าทำดีนะครับส่วนทำดีในนัยยะที่2เนี่ยก็คือเป็นการทำดีขั้นสูงสุดแหละก็คือการทำดีไปถึงขั้นจิตวิญญาณนะครับก็คือการทำดีในเรื่องของการรักษาศีลสมาธิแล้วก็ปัญญานะครับจะสังเกตได้ว่ารูปโลโก้ร้านทำดีจะมีรูปดอกบัวนะครับดอกบัวจะเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าทำดีเหมือนกันนะครับนี่คือเป็นทั้ง TSC Wellness และทั้งร้านทำดีก็คือเป็น2ชื่อนี้ก็คือเป็นอัตลักษณ์โลโก้นะครับที่เป็นร้านดีลเลอร์หรือการช่องทางจัดจำหน่ายอิสระนะครับนี่คือความหมายและที่มานะครับซึ่งก็จะมีการกระจายในการจำหน่ายนะครับผ่านอย่างเพจนี้แหละนะครับเพจ Facebook ร้านทำดีช่วยจนนะครับรวมไปถึงการให้ความรู้ดีๆหรือการแบ่งปันดีๆด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงช่อง YouTube ช่องช่วยไม่จนนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามดูได้นะครับที่ช่อง YouTube ช่องช่วยไม่จนนะครับก็4 question นะครับ4คำถามนะครับก็น่าจะหมดแล้วนะ4คำถามนะครับร้านทำดีคืออะไรนะครับ TST Business คืออะไรนะครับแล้วทำไมผมถึงเข้ามาไลฟ์วันนี้ที่เป็นไลฟ์ครั้งแรกด้วยนะครับแล้วก็เพจนี้ให้อะไรกับคนที่เข้ามาดูนะครับก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ทำผมตื่นเต้นไปเหมือนกันนะมันเหมือนมันสัญญาณมันขาดหายหรือว่าอะไรสักอย่างนึงเนี่ยมันก็เลยพอจะพูดอะไรเลยหลุดเลยกลายเป็นประมาทไปเลยนะครับก็โอเคผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าไลน์นี้เป็นไลน์แรกนะครับแล้วก็อาจจะพูดแบบพูดอะไรก็ไม่รู้คุณโชคพูดมันวนไปวนมาหรือว่าติดขัดนะครับหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็บางทีก็ตื่นเต้นนะครับอันนี้ยอมรับเลยนะครับว่าตื่นเต้นนะครับก็ทั้งที่ก็ทำคลิป YouTube มาแล้วนะแต่ก็ตื่นเต้นเพราะว่าอันนี้มันถือว่ามันถ่ายทำแล้วก็มันออนแอร์ไปในตัวเลยก็แปลกๆดีนะครับก็สี่คำถามนะครับไม่ถ้าเกิดว่าใครอาจจะยังงงๆหรือว่าอะไรอยู่นะครับก็สามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้ว่าสี่คำถามเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็ก่อนจะจบนะครับก่อนจะจบเนี่ยผมฝากเป็นกระบอกเสียงนิดนึงนะครับฝากเป็นกระบอกเสียงนิดนึงนะคืออย่างที่เรารู้กันใช่ไหมครับว่าช่วงสถานการณ์ตอนเนี้ยมันเกิดสถานการณ์วิกฤตของโควิด -19 ใช่ไหมครับเป็นการระบาดของโรคเชื้อไวรัสตัวโควิด -19 นะครับซึ่งมันไม่ได้แค่เกิดเชื้อโรคอย่างเดียวตอนนี้มันรวนไปจนถึงระบบเศรษฐกิจระบบธุรกิจระบบการทำงานรวมไปถึงระบบลูกจ้างหรือว่ารวมถึงประชาชนปากท้องมันเป็นเรื่องของตรงนี้ไปแล้วนะครับก็เลยอยากที่จะฝากเป็นกระบอกเสียงนิดนึงนะครับพอดีว่าตอนนี้
โอเคมันค้างรู้สึกว่ามันค้างเหมือนจะค้างนะครับโอเคต่อก็แล้วกันนะครับต่อก็มันเหมือนโอเคเมื่อกี้นะครับก็เลยเมื่อกี้ผมตอบที่ว่าผมจะเป็นกระบอกเสียงให้นะครับผมก็จะเป็นกระบอกเสียงให้นะครับพอดีผมเข้าไปในเพจ Facebook นะครับที่ชื่อว่า 5,000S S สิงคโปร์นะ 5,000S สิงคโปร์ 5,000S ข้ามพ่วงหันนบกับอาจารย์อัชราวดีวงศ์สกลนะครับซึ่งเพจนี้นะครับจะช่วยในส่วนของในผมนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังกันแล้วครับนี้ผมเปิดในคอมอันนี้จะเป็นโพสต์นะครับเป็นโพสต์เมื่อวันที่9เมื่อวันที่19เมื่อวานนี้นะครับโพสต์เมื่อวันที่19เมษายน2020โพสต์เมื่อวานนี้นะครับอันนี้จะเป็นรูปภาพนะครับบอกว่าเรามีข้าวกันแล้วเรามีข้าวกินแล้วเรามีข้าวกินแล้วเพราะลูกๆต้องกินข้าวต้มเกลือหลายวันแล้วพอได้ยินว่าจะส่งความช่วยเหลือไปให้ผู้รับสายพูดไปก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นไปบอกว่ารอดตายแล้วเราไม่ทำให้ใครเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนแต่เราช่วยผู้เดือดร้อนเป็นหมื่นครอบครัวเราไม่มีภาพดราม่าให้เห็นมีแต่ความจริงที่น่าสะเทือนใจให้อ่านช่วยด้วยโปรดอย่าเพียงอ่านแล้วปล่อยผ่านไปอันนี้เป็นคำกล่าวของครูบาอาจารย์นะครับท่านอาจารย์อัชราวดีวงศ์สกลนะครับซึ่งโพสต์ไว้ในเพจ 5,000S ข้ามพ่วงมหันนบกับอาจารย์อัชราวดีวงศ์สกลนะครับเป็นโพสต์เมื่อวานวันอาทิตย์ที่19นะครับเป็นการเป็นกองทุนประทังชีพนะครับเพื่อร่วมแผ่นดินในนามมูลนิธิโรงเรียนแห่งชีวิตนะครับเพื่อทำกล่องนะครับเป็นกล่องยังชีพที่เป็นมีทั้งข้าวสารมาม่าปลากระป๋องอาหารเหล่านี้นะครับรวมไปถึงเงินนะครับอาจจะเงินไม่มากนะครับจำนวนไม่กี่หลักร้อยนะครับก็ทำเป็นกล่องยังชีพนะครับช่วยส่งไปตามระบบขนส่งนะครับเป็นกองทุนประทังชีพเพื่อร่วมแผ่นดินในนามมูลนิธิโรงเรียนแห่งชีวิตนะครับโดยอาจารย์อัชราวดีวงศ์สกลนะครับและก็คณะทีมจิตอาสานะครับก็ถ้าเกิดว่าใครตอนนี้มันยังเป็นอีกแสนลายอะครับคือยังเหลืออีกแสนลายนะครับคือยังเหลืออีกแสนลายเนี่ยกว่า 12,000 ลายกว่า 12,000 ลายได้รับการช่วยเหลือแล้วแต่อีก 100,000 ลายกำลังหมดโอกาสเพราะเงินบริจาคมีไม่พอเพราะฉะนั้นผมก็อยากเป็นกระบอกเสียงผ่านเพจของผมด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากที่จะเป็นผู้ให้นะครับอยากเป็นผู้ให้ก็สามารถที่จะช่วยเหลือเป็นผู้ให้เยียวยาได้นะครับที่เลขที่บัญชีนี้นะครับ003-2-415-86-7 003-2-415-86-7นะครับชื่อก็คือมูลนิธิโรงเรียนแห่งชีวิตนะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครมีเงินหรือมีกำลังทรัพย์ก็ช่วยได้ครับก็แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเงินนะครับผมเข้าใจก็อาจจะช่วยเป็นกระบอกเสียงแบบผมนะครับส่งต่อโพสต์ต่อแชร์ต่อให้นะครับหรือว่าช่วยอะไรได้เราก็ช่วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมก็ฝากตรงนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของความมันก็เข้าใจนะครับเพราะถ้าคนเราไม่มีอะไรจะกินมันก็ลำบากนะครับก็อันนี้ผมฝากอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับในฐานะที่วันนี้ผมไลฟ์ครั้งแรกด้วยนะครับผมก็เลยอยากที่จะเอาสิ่งตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมจะพูดเรื่องข้อคิดนะครับจริงผมจะพูดเรื่องข้อคิดแต่ผมเห็นว่าไม่เอาดีกว่างั้นเอาคุยเรื่องนี้ดีกว่าเพราะเรื่องนี้มันก็สำคัญนะครับเพราะว่าเป็นช่วงของวิกฤตนะครับผมก็เลยอยากมี
ถ้าใครเห็นไลฟ์เนี่ยนะครับ อยากออกไปอยากช่วยนะครับยินดีได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งเลขที่บัญชีตรงนี้ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ก็เผื่อใครอยากจะช่วยก็ช่วยได้นะครับ ที่มูลนิธิโรงเรียนแห่งชีวิตนะครับ ชื่อบัญชีมูลนิธิโรงเรียนแห่งชีวิตธนาคารกสิกรไทยนะครับ ก็เลขที่บัญชีก็003นะครับ-2-41586-7นะครับก็ช่วยมานะครับเราจะได้เงินมาเราจะได้เอามาซื้อของทำกล่องยางชีพและส่งไปช่วยเหลือกับพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่อาจจะเข้ามาดูนะครับทันหรืออาจจะเข้ามาดูไม่ทันนะครับก็สามารถอยู่ย้อนหลังไลฟ์ได้นะครับหรือเข้ามาอาจจะไม่ได้ทักทายหรือจะทักทายตอนหลังนะครับก็สามารถผมก็ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับก็ไลฟ์นี้นะครับก็อาจจะไม่ใช่ไลฟ์ที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ไลฟ์ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับเพราะว่า1ก็ไลฟ์แรกด้วย2คนพูดก็อาจจะพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับบางทีอาจจะพูดวนไปบ้างพูดติดขัดไปบ้างพอหน้าจอมีปัญหาค้างไปบ้างหรือว่าสัญญาณมันไม่ดีบ้างพอพูดอยู่ก็อาจจะชะงักไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับก็ต้องขออภัยขอกราบขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับก็เจตนาในไลฟ์วันนี้ก็คือเป็นเจตนาหนึ่งก็คือเราต้องการอธิบายด้วยว่าร้านทำดีคืออะไร TST เนี่ยคืออะไรและทำไมถึงมาไลฟ์ครั้งแรกแล้วก็เพจ Facebook ที่เข้ามาดูอยู่ที่เนี่ยนะครับเพจร้านทำดีช่องไม่จนเนี่ยกับ YouTube ช่องไม่จนให้ได้ประโยชน์อะไรกลับไปนะครับอย่างน้อยได้แน่ๆครับได้หลักธรรมะได้ข้อคิดได้เอาในการพัฒนาตัวเองทั้งร่างกายและก็จิตใจนะครับรวมไปถึงได้สินค้าดีๆสุขภาพดีๆนะครับหรือว่าได้ข้อมูลดีๆเรื่องของสุขภาพจากหมอแอมด้วยนะครับเพราะผมก็เคยได้โพสต์ลงไว้ในเพจนี้เหมือนกันนะครับของหมอแอมนะครับหมอแอมนี่คือเป็นหมอเชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับ preventive medicine หรือว่า anti aging นะครับ anti aging เนี่ยไม่ได้แปลว่าดูแลเรื่องของความงามอย่างเดียวนะครับแต่ดูแลเรื่องของสุขภาพองค์รวมเลยทั้งหมดเลยทั้งอาหารการกินการนอนการพักผ่อนดื่มน้ำการไม่เครียดนะครับสุขภาพกายสุขภาพจิตในทั้งหมดเลยคือ preventive medicine นะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมีอีกหรือเปล่าก็ลองติดตามมาดูครับก็วันนี้ก็ฝากเพจ Facebook ร้านทำดีช่วยไม่จนกันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด See First หรือว่ากด Subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง YouTube ช่วงไม่จนด้วยนะครับเผื่อมีข้อคิดดีๆในการแบ่งปันหรือว่าสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับ TST Wellness ปรารถนาอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีมีความสุขและทำดีสวัสดีครับ